ทิ้งไปเลย ไม่น่าจะเอาเฮ้ยไปไม่ได้อ่ะกำลังจะไปไม่ได้ไปไม่ได้ ห่วงยางมันเล็กไปเดินรถไฟไม่ได้ห่วงยางมันเล็กไปดูอันใหญ่ให้ ตรงนี้น่าจะได้ เรานั่งมาที่ โอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เรายางเยอะๆหน่อยห่วงยางมันเล็กจะหงายท้อง ไม่ได้ ไปอย่างเงี้ย